สวัสดีครับพบกับเปลี่ยนมุมบ้างนะเบื่อละบุมเมื่อกี้นี่ก็เป็นการแบทเทิลไอ้คู่นะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเลยแล้วกันเทียบว่าเป็นความชอบส่วนตัวเลยสำหรับมนุษย์ตะขาบนะเป็นรองเท้าที่คนมองข้ามเยอะไม่รักเลยแล้วกันนี่เลยอะไรเป็นอะไรไปไม่ได้ Next 4 Nike Vaporfly Next Percent 4จริงๆเขาเขียนว่า Vaporfly 4เฉยๆนะแต่ชื่อเต็มจริงๆคือ Nike Zoom X Vaporfly Next Percent 4นะครับสำหรับคู่นี้และนี่อีกคู่หนึ่งรองเท้านอกกระแสแต่คนให้ความสนใจเยอะนะเที่ยวนี้นั่นก็คือ Puma Fast R Nitro Elite 3 กับ 4เรียกว่า3 กับ 4ขอเรียนแบบท่าของกูรูบ้างไม่รู้บ้างกัดกันนะ1อย่างแรกเลยราคา 8,500 8,900 ราคาบางคนบอกว่าคู่นี้ราคาตกเพราะว่าบางคนวิ่งแล้วไม่ถูกจริตไม่ถูกใจนะแล้วก็ได้เทสแล้วพอใจแล้วอาจจะราคาตกบ้างนะครับคนคาดหวังกับ Next อย่างแรกเลยคือคนติดใจ Next จาก Next 1 Next 2คือความนุ่มเด้งนะความนุ่มเด้งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Next 1 Next 2ส่วน Fast R คนยังเสียวๆกันอยู่เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบ Fast R 2หรือเปล่านะ Fast R 2จริงๆเป็นรองเท้าที่ดีแต่นั่นแหละครับคนอ่านสเปคกันแล้ว1คือยีเรื่องน้ำหนักนะ2คือบางท่านวิธีวิ่งกับน้ำหนักตัวไม่พอนะกดเจ้า Fast R 2ไม่ลงนะแต่นักกีฬาพูม่าเอาไปจบอัลตร้ามาเฉยๆแล้ว3รอบ4รอบนะผลเวลาดีซะด้วยนะครับก็ต้องลองคิดดูว่ามันเป็นที่อะไรกันนะมันอาจจะไม่เข้ากับจริตเราเฉยๆนะ2คู่นี้อันนี้11.45 US นะครับหนัก188 กรัมถ้าจำไม่ผิดนะขออภัยด้วยถ้าจำผิดไปนิดหน่อยส่วนเจ้า Puma Fast R 3นะครับ11.5 45 EU นะไซส์เขาจะแปลก45 EU ถ้าเป็น11เฉยๆจะเป็น44.5 EU นะสำหรับ Puma ก็ปกติผมใส่ Puma คือใส่ดู US คือ11 US แต่คู่นี้ตอนได้มาคือผมหา11ไม่ได้ก็เลยต้องซื้อ 11.5 แล้วกลายเป็นว่าอย่างที่เคยถ่ายรูปให้ดูว่า 11.5 ของ R3 ยาวเท่า 11 ของ R2 นะเราลองใส่ให้ดูแล้วเราไม่ได้มั่วนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งนะที่ผมเก็บรองเท้าไว้คือเวลาใครถามไซส์เนี่ยเป๊ะแน่นอนนะถ่ายรูปให้ดูได้ทีนี้เจ้านี่หนักเท่าไหร่180ปลาย190นี่แหละก็เท่ากับว่าอนุมานว่ารองเท้ามันหนักเท่ากันเลย180ปลายเท่ากันนะครับแต่ถ้าใส่ Fast R ตรงไซส์น้ำหนักก็จะลงไปกว่านี้อีกประมาณ 5-7 กรัมน้ำหนักอาจจะเบากว่า Nike นิดเดียวนะแต่ไม่มีผลเลยคือขึ้นมาเนี่ยเป็นรองเท้าที่เบาน่าเกลียดทั้งคู่นะคือลองคิดดูว่ารองเท้าไซส์11เนี่ยจริงๆมันใหญ่มากนะครับแต่มันเบาไม่ถึง200 กรัมZoom X ก็ยังเป็น Zoom X ให้ดูมันจะขี้เหร่ประมาณนี้ใครรับไม่ได้ก็ผ่านไปเลยนะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องปกติของ Zoom X เวลาโดนน้ำนะมันสีมันแตกนะครับเรื่องของเรื่องคือจริงๆเขาเคลือบสีไว้แล้วสีมันแตกมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ส่วน Puma เที่ยวนี้ Puma Grip เขาเปลี่ยนไปนะจากหนาหนึบทนมากนะแล้วก็ดอกเยอะๆเหนียวนะครับมาเป็นแบบนิ่มๆบางๆนี่นิ่มบางแล้วก็ไม่มีลายนะลายน้อยลงเยอะนะครับลองสังเกตดูว่าไม่มีแกะลายเลยเพราะว่าโฟมยางมันบางอยู่แล้วถ้าไปแกะลายอีกมันจะทะลุลงไปถึงโฟมนะโฟมเที่ยวนี้ปรับมันนิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันรู้สึกนุ่มกว่าเยอะเพราะอะไรเพราะ R3 ไม่ได้ใช้แผ่นคาร์บอนแบบลอยอยู่ข้างนอกแบบนี้ใช้แผ่นคาร์บอนแบบเพื่อนๆทั่วไปคือวางอยู่ใต้รองเท้าแล้วนะฮะเต็มแบบนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นรองเท้าพื้นเต็มที่ค
ควานพื้นทิ้งก็ว่าได้ มันไม่ใช่รองเท้า2ก้อนเต็มๆแบบอันนี้แล้วนะแบบเจ้า R2 นี่ละกลับมาท้ายปาดลึกมากเอาน้ำหนักออกหมดคนบ่นกันเยอะใช่ไหมกับคู่นี้น้ำหนักเยอะใช่ไหมคู่นี้280 กรัมคู่นี้190 กรัมน้ำหนักหายไป90 กรัมการล็อกส้นจะน้อยลงอัปเปอร์บางเบามากแล้วคล้ายกันมากนะไม่รู้ว่านัดกันหรือเปล่ากับอีกเจ้าหนึ่งทางฝั่งญี่ปุ่นนะลองดูได้เลยว่าอัปเปอร์คล้ายกันหรือเปล่าส่องทะลุมองเห็นนะรองเท้าซิ่งส่วนมากส่องทะลุมองเห็นอยู่แล้วการสวมใส่นะดีทั้งคู่โดยพูม่าเหนือกว่านิดหนึ่งล็อกเท้าผมว่าเป็นธรรมชาติกว่าเพราะว่าทรงของฮิลคัพมันโค้งเข้าหาเอ็นร้อยหวายในขณะที่ไนกี้โค้งน้อยเห็นไหมครับมันตรงมากกว่านะอารมณ์ประมาณนี้แต่รัดรันเนอร์ลูปแล้วดีทั้งคู่แน่นอนก็ยังแนะนำอยู่ว่าอยากใส่รองเท้าแข่งอยากใส่รองเท้าซิ่งอยากขี้เกียจมัดรองเท้าถอดใส่เชือกทุกครั้งแล้วก็รัดเชือกให้กระชับทุกครั้งท่านจะได้ประสิทธิภาพของรองเท้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเหมือนกันอย่างแรกคือน้ำหนักเบานะ2คือรองเท้าถ้าเทียบกันแล้วคือรองเท้าไม่หนามากใครบอกว่าไนกี้มันบางไป5 มิลผมจะเทียบให้ดูนะกับพูม่าก็ไม่มีขอบไนกี้ก็ไม่มีขอบต่างกันไหมคลิกให้ดูนะต้องคลิกให้ดูเพราะว่ามันเป็นมุมกล้องดูด้วยตาเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะเทียบแบบนี้ก็ได้นะครับอารมณ์เหยียบแล้วผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ไม่ได้หนาต่างกันถึง5 มิลมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่แข็งโป๊กนะเพียงแต่มันไม่รู้สึกเหมือนเน็ก1เน็ก2เน็ก3ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเน็กไหนเลยนะมันจะรู้สึกหน้าไม่เชิดมากนะครับลองสังเกตดูว่าความเชิดของด้านหน้าน้อยนะพูม่าก็เชิดน้อยไม่องศาไม่ชันจัดไม่ลึกจัดทั้งคู่เหมือนกัน2คู่นี้ที่เอามาเทียบกันเพราะว่าฟีลมันเหมือนกันนะวิ่งแล้วเหมือนกันคือเป็นรองเท้าวิ่งแล้วไหลแต่จะต่างกันที่ว่าไนกี้เขาไม่ได้นุ่มแน่นแหละเขาไม่ได้นุ่มเด้งแบบที่หลายคนชอบเลยยุบเยอะๆเขาไม่ยุบเยอะๆเขาจะแน่นขึ้นหน่อยสับเร็วอารมณ์รองเท้าสมัยเก่าอารมณ์รองเท้าแฟลตมาแล้วเชื่อไหมว่ารองเท้าที่หลายคนบอกว่ามันแคบจ๋าเนี่ยมันมั่นคงมากนะเน็ก4เนี่ยเป็นรองเท้าที่วางเท้าแล้วรู้สึกมั่นใจมาก1คือพื้นมันเต็มแม้จะคอดเล็กแต่มันเต็มแบบนี้นะไม่มีการยกอะไรเลยปั้งอยู่เลยนะลงเต็มเท้าปั้งจริงๆแล้วก็แบบมันเร่งง่ายแล้วเท้าพอมันไม่มีอาการยุบเยอะๆนะครับมันตอบสนองไวแล้วไหลนะไม่ใช่รองเท้ากลิ้งแบบเมื่อก่อนมันเป็นรองเท้าไหลปุ๊บสุดทางส่งแตะปุ๊บลอยแตะปุ๊บลอยหน้าลอยออกไม่มีอาการเหินขึ้นแบบนี้นะเน็ก4ไม่มีอาการเหินขึ้นเลยคือวิ่งตัวตรงรองเท้าไหลออกพุ่งแบบนี้นะส้นรองรับดีนะครับคืออย่างที่เล่าว่าวันแรกที่ไปรับคู่นี้เจ้าเน็ก4เนี่ยใส่อัลฟา3ไปอัลฟา3ตอนขาไปเดินปกติขากลับมาพอลองเน็ก4ในร้านสักพักหนึ่งแล้วกลับมาใส่อัลฟา3เนี่ยปรากฏว่าอัลฟา3เหมือนรองเท้ายุบไปเลยนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็แบบมันทันใจคือคนตัวหนักอาจจะชอบสำหรับผมเป็นคนตัวหนักแล้วผมชอบรองเท้าที่มันแน่นหน่อยนะลงเต็มเท้าแล้วส่งไปเลยนะไม่ต้องมีอาการยุบรอสนุกกว่าเร็วกว่านะแล้วล็อกเท้าพอล็อกแบบนี้ไม่มีปัญหาการระบายดีการล็อกเท้าดีกว่ารุ่น3มากนะแล้วก็ดีกว่ารุ่น2ซึ่งผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับแต่พอมาเจอรุ่น4ผมแฮปปี้มากคืออัปเปอร์ล็อกเท้าดีนะครับรองเท้าเกาะเท้าดีมากไม่รู้จะบ่นอะไรนะการความเกาะดีนะการเร่งดีนะความดีจะรู้สึกปั้งน้อยหน่อยต้องกระแทกแรงนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าแผ่นเขาด้านหน้าเนี่ยแผ่นเขาแข็งพอสมควรเลยนะปั้งแล้วแบบถีบหน่อยมันจะออกนะแต่ความนุ่มของโฟมมันน้อยทีนี้ความนุ่มน้อยความรู้สึกเด้งมันจะน้อยนิดนึงแต่มันก็แลกมาด้วยความมั่นคงแล้วก็การตอบสนองที่ดีนะวางเท้าปุ๊บส่งได้เลยยกเท้าง่ายเน็ก4เป็นรองเท้าที่สับมันเรียกรอบง่ายมากนะครับกลับมาที่ไฟ
Fast R3 Fast R3 กลายเป็นรองเท้าที่นุ่มขึ้นหน้านุ่มขึ้นแผ่นแข็งนะแต่เทียบกับความแข็งของ R2 ไม่ได้แล้วโฟมมันนุ่มขึ้นนะกระทืบลงไปแล้วนุ่มชัดเจนเลยรองเท้าคู่นี้มีความ R3 เนี่ยมีความนุ่มทั้งส้นทั้งอะไรก็แล้วแต่เป็นรองเท้าที่เดินไม่ค่อยดีนะเพราะว่าส้นหลังปาดเยอะไปนิดนึงมันจะรู้สึกยุกยิกโครงเพลงแต่เวลาวิ่งปกติมากรองเท้าวิ่งสนุกไหลเช่นกันไหลพอๆกับเจ้า Next 4ไหลแต่มีความยุบนิดนึงแต่ไม่ได้ยุบแบบ Zoom X มันยุบดีกว่า Zoom X รุ่นเก่าๆที่เราชอบกันหรือที่ท่านชอบกันนะแต่ผมเมื่อก่อนผมก็ชอบแต่พอผมมาเจอเจ้า R3 เนี่ยผมชอบมากกว่าเพราะมันยุบนุ่มๆแต่มันเด้งดึงออกไปเลยนะฮะแล้วก็ด้วยไอ้ลิ้นหมาข้างหน้าเนี่ยลิ้นยาวๆข้างหน้าเนี่ยทำให้คานดีดคานงัดมันยาวขึ้นนะครับแทนที่เราจะวิ่งแล้วส่งเท้าได้แค่นี้จะกลายเป็นว่าเราส่งเท้าช่วงยาวขึ้นอีกพอยาวขึ้นอีกเราถีบส่งออกไปพุ่งออกไปข้างหน้าได้เยอะขึ้นได้ก้าวที่ยาวนะR3 เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วการเร่งนะออกจะเป็นแนวก้าวกระโดดมากกว่า Next 4นิดนึงนะครับแต่มันก็ไหลเช่นกันนะแต่คือถ้ากดแล้วรองเท้ามีความเด้งและพุ่งดีดไปข้างหน้าคือโฟมมันเด้งกว่า Next 4นั่นเองนะเพราะฉะนั้นการก้าวก็เลยได้ยาวกว่าด้วยไม่ได้แต่ความไหลอย่างเดียวนะครับอันนี้จะเป็นข้อได้เปรียบของ R3 แต่ R3 เสียเปรียบ Next คืออะไรก็คือการตอบสนองนะมันก็จะแบบไม่เร็วสุดๆเท่า Next นี่คือกดเท่าไหร่ไปเท่านั้นนะครับแต่ R3 เนี่ยมันจะต้องแบบถ้าเทียบกันแล้วมันไม่รอแล้วนะผมบอกว่ามันไม่รอแต่มันรอกว่า Next 4นิดหนึ่งนะแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยจากโฟม Zoom X ที่เราคิดว่านุ่มๆเนี่ยมันกลายเป็นแน่นกว่าของ R3 ซึ่งมีพื้นที่แตะพื้นจริงน้อยมากนะยิ่งด้านในเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองเห็นไหมแล้วก็ที่สำคัญคือเอาโซเขาเนี่ยมันจมไปในโฟมเห็นไหมอย่างเอาโซจมไปในโฟมปุ๊บเพราะฉะนั้นเวลากดเนี่ยยางไม่ได้ช่วยรับน้ำหนักเท่าไหร่แต่กลายเป็นว่ากดโฟมเต็มๆพอกดโฟมเนี่ยมันโฟมเขานุ่มอยู่แล้วมันก็จะรู้สึกแบบมีความรอมากกว่าโฟมที่แตกๆอันนี้โฟมที่แตกๆอันเนี้ยเหยียบอันนี้ยางน้อยเหมือนกันแต่โฟมจูนมันแน่นกว่าเพราะฉะนั้นเวลากระทืบปุ๊บป้งแล้วมันไปเลยแล้วในขณะที่เจ้าพูม่าเนี่ยมันจะยุบก่อนนิดนึงแล้วก็เด้งแต่ความเด้งมันดีนะความเด้งดีมากๆแผ่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาปรับนะคือถึงว่าอันนี้จะเจาะรูเหมือนกันเห็นไหม R2 ก็เจาะรู R3 ก็เจาะรูหนึ่งคือเพื่อกระจายแรงไม่ให้มันเป็นเขียงอะไม่ใช่ให้ลงมาปุ๊บป้งแบบนี้แล้วอยู่เลยแต่มันจะแบบยอมบิดเราคือไม่ขืนเท้าหนึ่งคือไม่ขืนเท้า2คือลดน้ำหนัก3คือจริงๆแล้วมันเป็นการกดทำให้กดง่ายขึ้นนะแล้วก็มีแรงดีดได้ง่ายขึ้นสำหรับด้านหน้านะครับคู่นี้ทำเจ้าพูม่าเนี่ยทำมาได้ลงตัวนะวิ่งสนุกสนานเฮฮามันมากวิ่งช้าๆก็ได้มีความสุขแต่ถ้าถามว่าความมั่นคงมั่นใจนะแปลกมากที่ไนกี้เที่ยวนี้ทำมาเป็นรองเท้าแน่นๆแล้วมั่นใจนะวิ่งช้าๆง่ายมีความสุขจะลงส้นลงเต็มเท้าลงหน้าเท้าอะไรผมมีความมั่นใจมากๆกับVaporfly 4ถ้าเทียบกับ Fast R3 แล้ว Fast R3 เป็นรองเท้าที่ลงเท้าแล้วยุกยิกกว่านิดนึงยุกยิกแต่ไม่รำคาญข้อเท้านะไม่ได้ถึงกับทำร้ายข้อเท้าหรือรำคาญข้อเท้าแต่ถ้าเทียบกันแล้วคือมีความรู้สึกได้ว่าเจ้า R3 เนี่ยยุกยิกมากกว่า Next 4นะ Next 4เนี่ยมันแคบมากนะจริงๆด้านหลังแคบกว่า R3 อยู่ประมาณ3มิลนะครับกลางเท้าผมว่าพอกันนะก็คอดใกล้เคียงกันคอดอยู่นะทั้งคู่เลยแต่ว่าไม่มีปัญหาจนรู้สึกว่าแบบเท้าตกนะไม่รู้สึกว่าเท้าตกการเร่งความเร็วสนุกทั้งคู่การระบายอากาศดีทั้งคู่แล้วทีนี้ถามว่าตีถ้าว่าเงิน 9,000 บาทคุณจะซื้ออะไรคุณอาจจะซื้อ Next 4ได้ในราคาแค่ 6-7,000 บาทนะผมเห็นแวบๆรองเท้าใหม่เนี่ยในขณะที่พูม่าถูกสุดจะอยู่ที่7ปลายนะแล้วก็หายากตามสไตล์พูม่าเช่นเคยคุณต้องไปขวนขวายวิ่งหาเอานิดนึงสำหรับพูม่าเพราะรองเท้าเขาเข้ามาน้อยได้ข่าวว่าสีนี้จริงๆหมดไปหมดแล้วทั้งตามช็อปทั้งออนไลน์ด้วยก็ต้องไปหาซื้ออาจจะต้องรอรุ่นใหม่สีใหม่ไม่ใช่รุ่นใหม่รอสีใหม่ในเดือนหน้าที่เขาจะออกเป็นสีออก
แนวน้ำทะเลอะไรประมาณแบบนี้นะแบบสีทิวอะไรประมาณนั้นฟ้าเขียวอะไรอย่างนั้นแหละก็ถ้าถามว่าใครจะใช้คู่ไหนดีสำหรับ2คู่นี้เหมาะสำหรับคนชอบรองเท้าตอบสนองไวชอบปั่นรอบนะแล้วก็ไม่ชอบความยุบยืดช้านะแล้วก็ไม่เป็นรองเท้าที่รู้สึกฟีลกาวนะถึงมันจะบางลงไป5มิลแต่ผมก็ยังยืนยันอีกทีว่ารองเท้าไม่ได้รู้สึกต่ำเตี้ยแบบรองเท้าที่เตี้ยลงไป5มิลคือมันมีเบนช์มาร์กอยู่ที่ผมเคยจับแล้ววิ่งเนี่ยรองเท้าที่ต่ำกว่า40แล้วเหยียบลงไปเนี่ยมันต้องเตี้ยรู้สึกเตี้ยกว่านี้เจ้านี่ผมแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันรู้สึกถึงพื้นแตะพื้นกระแทกพื้นนะเน็ก3ที่ว่าหนากว่านี้5มิลเนี่ยยังรู้สึกแตะพื้นมากกว่าเจ้าเน็ก4คู่นี้เยอะมากนะหน้าเท้ากระแทกพื้นส้นเท้าสามารถกระแทกลงไปคือมันกระแทกแผ่นนะแต่มันรู้สึกเหมือนเรากระแทกพื้นเลยเน็ก3เนี่ยผมเวลาเหยียบข้างหลังเนี่ยรู้สึกมีความรู้สึกว่าแบบเท้ามันกระแทกลงไปจนแบบเจ็บนะเจ็บส้นไม่ชอบเอาซะเลยเพราะว่าเขาทำมาให้คนตัวเบาๆวิ่งนั่นเองสำหรับเน็ก3ส่วนพูม่ากระแทกยังไงก็ไม่ลงพื้นเช่นกันโฟมเจ๋งดีมากนะโฟมอันนี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะมันคือผมว่ามันไม่ใช่โฟมผมว่าโฟมมันไม่เหมือนเดวิเอทนะผมว่าโฟมมันเหมือนตัวนี้โฟมมันเหมือน Fast R2 นี่แหละโฟมมันเป็นโฟมด้านๆหน่อยแต่ว่ามีความเด้งมากกว่านะแล้วมีความโปร่งมากกว่าโฟมของ Deviate คือมันกดง่ายกว่าของ Deviate Elite 3เยอะพอสมควรเลยสำหรับเจ้า Fast R3 เนี่ยวิ่งสนุกเร่งมันวิ่งช้าก็ได้นะข้อที่ผมจะพูดว่าเกลียดเลยได้ไหมเกลียดเลยแล้วกันของ Puma นะเนี่ยเสือเพ่นของ Deviate ยังดีนะยังเหลือไว้ให้ผมดูบ้างเพราะว่าร่องพูม่ากริปมันลึกนะไม่หายไปหมดยังพอมองเห็นนะว่าเป็นเสือนี่ลองดูอันนี้เป็นเท้าถนัดเท้าขวาผมถนัดขวามากกว่าเวลาทีบออกนี่คือรองเท้าที่ผ่านการวิ่งไปประมาณไม่เกิน15กิโลเสือเพ่นหายไปหมดแล้วนะเพ่นจริงๆอันเนี้ยแล้วก็ไม่เหลือเลยด้วยเพราะว่ามันไม่มีร่องอะไรให้สีดำมันลงไปเกาะเลยลองดูสังเกตดูว่าเสือหายไปหมดแล้วจริงๆเสือมันมีเต็มตัวใหญ่ขนาดนี้แหละนะแต่มันหายไปหมดละโอเคน่าจะจบสำหรับสุดซิ่งสุดเบาสุดโปรดทั้งคู่นะตอนนี้เป็นรองเท้าที่โปรดปรานทั้งคู่เลยอยากจะหยิบไปใส่ทุกวันแต่ว่าก็ต้องสลับใส่คู่อื่นไปเทสให้เพื่อนๆดูกันอีกทีว่าคู่ไหนใครเหมาะกับอะไรแบบนี้นะก็ลองสังเกตดูว่าถ้าพูม่านะก็ต้องเป็นคนที่ชอบก้าวยาวๆกระทืบส่งดีดเด้งนะครับส่วน next ก็จะเป็นแนวสับปั่นรอบได้นิดมากกว่าพูม่านะแล้วถ้าเทียบความมั่นคงลองสับเร็วๆแล้วทั้งคู่เพจ2กว่าทั้งคู่ผมมั่นใจกับ Next 4มากกว่าพูม่านิดหนึ่งพูม่ามันแรงจนเสียวแล้วความรู้สึกแตะพื้นนะแทนที่จะรู้สึกว่าแตะพื้นเต็มหน้าเท้านี้นะมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าผมแตะเท้าแค่เท้ามันแตะอยู่แค่นี้แล้วมันจะมีความยุกยิกเสียวๆแล้วรองเท้ามันดีดขึ้นมาแรงพอสมควรแรงดีดมันส่งผ่านเยอะกว่ามันส่งมาเยอะรู้สึกเยอะรู้สึกให้เรารู้สึกมากกว่า Next 4ซึ่งควบคุมง่ายกว่านิดนึงวิ่งพูม่าแล้วเสียวนิดมันดีนะแต่เสียวหน่อยโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบนะครับฝากทุกช่องทางเลยสวัสดีครับลองถุงเท้านะเดี๋ยวผมลองตั้งหลายทีแล้วลองหลายโปรแกรมแล้วสรุปแล้วคือต้องใช้โปรแกรมโบราณนะผมไม่ได้ขี้โกงนะเดี๋ยวมาแจกชัวร์ขอเวลานิดนึงสวัสดีครับ